และเราก็ไม่ได้รถบัสกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้เรามีไปทัศนศึกษาครูนะคะวันนี้เราก็จะไปกันที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะวันนี้ทริปนะคะจริงตั้งใจจะเปิดตั้งแต่ตี 4:30แล้วแต่ว่าไม่ทันนะคะเร่งรีบมากเลยก็เลยมาเปิดกันในรถเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะรอชมในคลิปค่ะถ่ายรูปก่อนไม่ได้ถ่ายรูปมันจะไลฟ์โอ้ไม่ได้นะคะสวัสดียามเช้า morning ค่ะอุ้ยตายแล้วเช้าแล้วนะคะฮะก็มันขนมหวานเมืองแพร่แดนธรรมะทะเลงามถึงเพชรบุรีแล้วนะคะอ๋อจะเป็นโวกที่เป็นไทยแต่ว่ามัวมากค่ะอะไรข้างบนเขายิ่งบอกว่าเราเสียงดังอยู่ข้างบนน่ะเขายิ่งบอกว่าเราเสียงดังอยู่คุณจะเปิดเพลงเหรออ่ะอันนี้หน่วยอำนวยความสะดวกตลอดที่จอดแวะปั๊มนะคะแล้วเราก็แอบมาดูฉลากกินแบ่งรัฐบาลคือทุกคนต้องเข้าเมซอนไงเอาเลยขอแอบดูก่อนนะว่าและเราก็ไม่ได้ลอตเตอรี่นะเดินไปเซเว่นทางนู้นไปเข้าอเมซอนกันหมดเลยเหรอกรุงเทพตายแน่นะครับเพราะรถจอดรับไม่ได้ต้องเราพร้อมกันแล้วเราถึงจะขึ้นรถพร้อมกันนั่นเองอายุเพศนั้นอันวิดีโอเฉยตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ศาลพระพรหมนะคะนี่ผู้ร่วมทริปของเรานำโดยไปเดินไปอันนี้ไปถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าไม่ใช่เดินกลับมาแล้วด้วยเพราะว่าเสร็จแล้วไหว้เสร็จแล้วอันนี้อะไรไฮเอ็ดโรงแรมเหรอโรงแรมเอราวัณเชื่อเพราะว่าใช่ไหม
คุณนัท ตอนนี้เราเข้าไปไหว้ศาลพระพรหมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมายืนรอเพื่อนๆกันด้านหน้าของนะคะองค์พระพรหมสีหน้านั่นเองนี่คุณร่วมทิพย์เดี๋ยวเราเสร็จจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ข้ามฟากไปที่สกายวอล์กนะคะ เราก็จะไปขึ้นไปดูบนสกายวอล์กแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารกันที่ตรงนั้นเลยนะคะ ก็เป็นช่วงอาจจะเป็นพักเที่ยงพอดีนะคะสำหรับที่จะไปสกายวอล์กเดี๋ยวเราตามไปดูในที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ประเทศไทย ไปกันที่ อุ้ยน้ำเพียบเลย ธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูอะไรคะ ไปดูธนบัตรเก่า ไปดูธนบัตรเก่า ๆไปบ้านกับสะสมไปกับอาคารก่อตั้งธนาคารนะครับ ๆ อ๋อ ใช้เวลาในการเดินเข้าธนาคารประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ออกมานั่งรอ ออกมาหาอะไรรอข้างนอก จากนั้นเราก็จะไปที่ รถวังบางขุนพรหม ซึ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะให้ไปดูคนละฝั่งนะครับ ไปดูอะไรนะ ไปดูเขตพระราชฐานบางขุนพรหมที่เป็นคนละ ที่เป็นตึกสีเหลืองใช่ป่ะ เด้อ จากนั้นเราก็จะไปที่ เอเชียที เอเชียทีคนะคะ ไปรอ ไปรออยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็โบก เพื่อล่องเรือ ไปรอแม่น้ำเจ้าพระยาตอน4 โมงเย็นเรือมารับตอนทุ่ม 45นะครับ เราจะขึ้นเรือกินอาหารกันตอน1 ทุ่ม 45นะคะ กินเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านนอน มีเวลากิน 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เราจะขึ้นจากเรือแบบเวลาประมาณ ตุ้ม45 ทุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ ครับ 3 ทุ่ม 45 ใช่ไหม กลับถึงบ้านเวลา ตีหนึ่ง เราเหรอของเราเหรอ5 ทุ่มเราถึงก่อน เอ้ยเที่ยงคืน มา5 ทุ่มอะไรล่ะ 2 ชั่วโมงเลยเหรอ ให้เอาพี่อ้วนมาวิ่งควบคุม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ยัดดิน ไม่ต้องกลัว มาจ้า ธนาคารแห่งประเทศไทย อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่ศูนย์การเรียนรู้ ธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะข้างในเลยสิทันนะเร็วๆสิเร็วรถเดียวคน ยังยืนกันอยู่นะ ๆ